วัสดีทุกท่านครับวันนี้กับคลิปนะหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นขวดน้ำนะครับเป็นขวดพลาสติก 1.5 ลิตรนะครับผมใส่บรรจุน้ำครับหลังจากดื่มกันหมดแล้วทีนี้จะนำขวดกลับมาใช้งานกันอีกครั้งครับด้วยตัวเนื้อพลาสติกอย่างค่อนข้างดีนะครับผมนำกลับมาใช้ดีกว่าทิ้งไปนะครับช่วยกันคนละไม้คนละมือลดปริมาณขยะโลกเรานะครับผมโอเคครับติดตามชมนะครับจากขวดพลาสติกขวด 1.5 ลิตรครับผม